วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nakashima ครับแล้ววันนี้นะครับก็อยู่กันเช่นเดิมในเกม Tale of Grimm ครับก่อนที่เราจะมาเริ่มคลิปนะครับขอสวัสดีปีใหม่นะครับ2022นะครับกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้เพื่อนๆร่ำรวยมีความสุขมากๆและสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีนะครับในส่วนของคลิปวันนี้นะครับจะเป็นการจัด Tier List ของ Guardian นั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นคลาสที่มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของการรับดาเมจแล้วก็การต้านทานดาเมจนะครับที่สำคัญนะครับสกิลที่2ที่เป็นสกิลแพสซีฟนะครับของตัวละครกลุ่มนี้จะเป็นการเพิ่มในส่วนของ HP พลังป้องกันและการต้านทานดาเมจครับเกิดมาขนาดนี้แล้วนะครับเรามาชมกันเลยดีกว่าครับว่าตัวละครสายการ์เดียนมีอะไรกันบ้างนะครับเรามาเริ่มกันด้วย2ตัวละครระดับอีพิกนะครับนั่นก็คือฮานิลักแล้วก็ฮุกแฮนครับในส่วนตัวฮานิลักนะครับเป็นธาตุแสงครับเขามีสกิลแรกก็คือ Right of Happiness นะครับจะทำดาเมจกายภาพหมู่ใส่ศัตรูแถวหน้าแล้วก็แถวกลางนะครับโดยที่มีโอกาส 50% เลยทีเดียวที่จะทำการสตันศัตรูนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเพิ่มเดฟให้กับตัวเองอีก 30% เป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นครับส่วน Traveler สกิลที่2ของเขาเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม HP 30% แล้วก็เพิ่มต้านทานดาเมจ 20% นะครับแล้วก็สกิลที่3นะครับก็คือ Divine Light นะครับเมื่อจบเทิร์นนะครับจะทำการสร้างโล่ที่มีค่าเท่ากับ 15% ของ HP ตัวเองนะครับ2เทิร์นให้กับ2ตัวละครที่อยู่ใกล้แล้วก็ HP ต่ำด้วยนะครับแปลว่า2ตัวละครตัวนั้นก็จะได้ในส่วนของโล่ที่ฮันสร้างขึ้นครับต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของฮุกแฮนครับในส่วนของตัวฮุกแฮนเองเนี่ยเขาจะมีสกิลอย่าง Killer Hook ครับซึ่งทำดาเมจกายภาพถึง 214% เลยทีเดียวนะครับโดยที่มีโอกาส 80% ที่จะโจมตีศัตรูที่อยู่ตรงหน้าแรงขึ้น 20% ครับโดยที่การโจมตีนี้จะทำการฟื้น HP ให้กับตัวเอง 35% ครับส่วนสกิลที่2 Warmonger อันนี้ก็จะเป็นการบวกสเตตทั่วไปนะครับโดยเพิ่ม HP 30% เพิ่ม Depth 15% นะครับและสกิลที่3ของเขานะครับคือ Wheel of War ครับเป็น Active Skill ปกติครับเพิ่มต้านทานดาเมจ 20% แล้วก็ต้านทาน Critical 15% ครับทำการสร้าง Water Shield ให้กับตัวเองเพื่อลดดาเมจ 10% โดยที่หากศัตรูโจมตีมามีโอกาสถึง 50% ในการลดสปีดศัตรูนั่นเองครับก็จบกันไปนะครับกับตัวละครระดับอีพิกทั้ง2ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครอื่นกันบ้างนะครับตัวละครตัวต่อมานั่นก็คือบีนเซจนั่นเองครับหรือเจ้าของตำนานถั่ววิเศษมนตรานั่นเองครับของป่าเวทมนต์นะครับปัจจุบันเขาก็จะดูแลในส่วนของตัวป่ามนตราด้วยเช่นเดียวกันนะครับสกิลแรกของเขาเนี่ยคือ Natural Wine ครับทำดาเมจกายภาพใส่ศัตรูทั้งหมด3ตัวครับโดยมีโอกาสทำให้1ใน3ตัวติดสถานะ Fater ครับซึ่งสถานะ Fater จะส่งผลให้ตัวละครตัวที่โดนไปเคลื่อนไหวไม่ได้เป็นเวลาทั้งสิ้น1เทิร์นครับสกิลที่2ของเขาชื่อเดียวกันกับสกิลแรกครับเป็นการเพิ่ม HP 35% เพิ่มต้านทานดาเมจ 15% และเพิ่มอัตราการหลบหลีก 5% ครับต่อมานะครับสกิลที่3ของเขาคือ Force of Nature ครับทำดาเมจ 286% ใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าครับและลดพลังป้องกันเป้าหมาย 20% เป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นเลยทีเดียวนะครับและสกิลที่4ของเขาคือ Protective Wine ครับจะเพิ่มการต้านทานดาเมจ 15% ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของบีนเซจนะครับซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือเฟเธอร์แล้วก็ต้านทานดาเมจนั่นเองครับในส่วนของตัวละครต่อมาของเรานะครับเป็นน้องกระต่ายหูยาวแสนขาวและก็ปุกปุยนะครับนั่นก็คือน้องฟีเดิลนั่นเองนะครับในส่วนฟีเดิลนะครับสกิลที่1เขาคือเฟเดอร์ฟลาวเวอร์ครับจะทำดาเมจกายภาพโดยมีโอกาสถึง 70% ลดพลังป้องกันเป้าหมาย 30% ครับลดอัตราคิดเข้าเป้าหมาย 15% เป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นนอกจากนี้อาจจะทำให้เกิดสถานะอย่าง Armor Penetration นะครับซึ่งจะลดการป้องกันศัตรูลง 40% เป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นครับสกิลที่2ของเธอนะครับก็คือ Fader Protection นะครับก็จะเป็นในส่วน Passive Skill ตามสไตล์สายกลุ่ม Guardian นะครับซึ่งจะเพิ่มในส่วน HP 40% ต้านทานดาเมจ 20% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีอีก 20% ครับในส่วนของสกิลที่3นะครับคือ Punishment of Light ครับอันนี้จะเป็นในรูปแบบของ Passive Skill นะครับส่งผลให้การโจมตีปกติของฟีเดอร์นะครับจะกลายเป็นการโจมตีแถวหน้าทุกตัวนะครับมีโอกาสถึง 60% ที่จะใส่สถานะ Punishment of Light ให้กับศัตรูครับซึ่งสะสมได้สูงสุดถึง10ครั้งครับโดยที่สถานะนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเป้าหมายเนี่ยโดนการโจมตีคริติคอลนะครับมันจะทำให้เกิดในส่วนของดาเมจ 4% นะครับของ HP ฟีเดอร์นะครับสกิลที่4คือ Lightborn ครับเมื่อถูกโจมตีจะใส่ค่าสถานะ Punishment of Light นะครับโดยมีโอกาสถึง 60% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็หากโดนโจมตีด้วย Support นะครับจะเพิ่มโอกาสติดเนี่ยเป็น 100% ครับ
โดยในส่วนของฟีเดอร์นะคะเขาจะเก่งในเรื่องของการลดพลังป้องกันแล้วก็เรื่องการใส่สถานะ punishment of light นั่นเองครับเรามาดูตัวละครตัวถัดไปนะครับจากเรื่องอลาดินและตะเกียงวิเศษนะครับพอได้ยินแบบนี้พอจะจำได้ไหมครับว่ามีตัวละครไหนบ้างใช่ครับนั่นคือจีนี่คุย่านั่นเองครับในส่วนตัวคุย่าเองเนี่ยเขามีสกิลแรกนะครับก็คือจีนี่เอทครับจะเป็นการโอนดาเมจที่รุนแรงที่สุดนะครับของ2ตัวในทีมนะครับแล้วก็ปรับดาเมจนั้นให้เหลือ 50% แล้วก็โอนมาที่ตัวคุย่านั่นเองครับนอกจากนี้นะครับตัวคุย่าแล้วก็ตัวละครที่โอนดาเมจเนี่ยจะทำการเพิ่มค่าต้านทานดาเมจนะครับแล้วก็ต้านคริติคอลทั้ง2อย่างเลยนะครับ 20% เป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นครับสกิลที่2ของเขานะครับก็จะเป็นในส่วน Passive Skill ที่เพิ่ม HP 40% Depth 20% แล้วก็ต้านทานดาเมจอีก 20% ครับส่วนสกิลที่3ของเขาคือ Soul Regeneration ครับก็จะเป็นการล้างดีบัฟให้กับตัวเองพร้อมฟื้น HP 25% แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันอีก 20% ครับส่วนสกิลที่4ของเขาคือ Lamp Power ครับเป็น Passive Skill ที่ส่งผลให้ทุกการโจมตีปกติแล้วก็ Counter Attack เนี่ยทำดาเมจกายภาพ 120% โดยที่มีโอกาสอีก 25% ในการลดพลังป้องกันศัตรูลง 30% ครับซึ่งนี่ก็จะเป็นจุดเด่นของคุย่านะครับก็คือการสนับสนุนถ่ายโอนดาเมจจากคนอื่นมาใส่ตัวเองนะครับแล้วก็ Counter Attack นั่นเองครับส่วนตัวละครตัวถัดมานะครับนั่นก็คือ Triton จากเรื่อง The Little Mermaid นั่นเองครับสกิลแรกของเขานะครับก็คือ Poseidon Storm นะครับจะทำดาเมจ 213% นะครับโดยที่จะเน้นกลุ่ม Warrior เป็นหลักนะครับมีโอกาสถึง 60% เลยทีเดียวที่ทำให้ศัตรูติดสถานะทอนนะครับซึ่งในส่วนของทอนเนี่ยตอนแรกมันถูกเขียนสถานะว่าเฟนครับแต่ว่าจากแพทล่าสุดเนี่ยทาง Developer ได้แก้ไขให้ตรงกันแล้วนะครับถือว่าเป็นอีกสกิลหนึ่งเนี่ยที่มีประโยชน์เลยทีเดียวเพราะว่าสกิลนี้สามารถหยุดศัตรูของคุณได้1เทิร์นเลยทีเดียวนะครับถ้าติดนะส่วนสกิลที่2นะครับก็คือ Seaborn นะครับ Seaborn เนี่ยจะทำการเพิ่ม HP 20% ครับเพิ่ม Damage Immunity การโจมตีไร้ผล 20% เพิ่มต้านทาน Critical 30% เลยทีเดียวนะครับอันนี้ผมน่าจะเข้าใจถูกนะครับเพราะว่าเขาไม่เขียนตรงตัวนะครับในส่วนตัวละครนี้คือเขียนอ้อมหมดเลยนะครับส่วนในส่วนของสกิลที่3คือ Neptune Age นะครับก็คือทำการกระจายดาเมจที่รุนแรงที่สุดเหลือ 50%ล้างสถานะผิดปกติเพิ่มป้องกันดาเมจ 25% เพิ่มต้านทาน 20% ให้กับตนเองแล้วก็เป้าหมายครับส่วนสกิลที่4ของ Triton นะครับนั่นก็คือ Decisiveness ครับทุกครั้งที่โดนโจมตีจะทำการเพิ่ม Damage Immunity ให้กับตัวเองครั้งละ 1% ซึ่งเก็บได้สูงสุด10 ครั้งครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็มีโอกาส 80% ที่จะทำการเคาน์เตอร์กลับนะครับด้วยการโจมตีปกติถึง 130% เลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าหลบไม่ได้นะครับแล้วก็น่าจะเกลียดในส่วนของตัว Warrior มากนะครับเพราะว่าในส่วนของตรง description เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนมากเลยนะครับว่าถ้ากรณีที่เป็น Warrior จะโจมตีแรงขึ้นนะครับซึ่งในส่วนตัว Triton เนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็การ Counter Attack นั่นเองครับในส่วนของตัวละครตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ Quasi-Mortal นั่นเองครับสกิลแรกของเขาเนี่ยคือ Dead Coffin ครับทำดาเมจใส่แถวที่มีศัตรูเยอะที่สุดนะครับพร้อมกับทำให้เกิดสถานะ Burning ถึง 90% เลยทีเดียวนอกจากนั้นเนี่ยตัว Quasi ยังจะทำการฮิล 100% จากดาเมจที่ทำไปด้วยนะครับส่วนสกิลที่2ของเขาเนี่ยก็คือ Protector นะครับเป็น Passive Skill ที่บวกสแตทพร้อมกับเพิ่มต้านทานดาเมจ 10% ครับส่วนสกิลที่3เนี่ยคือ Dead Replica นะครับเมื่อตายแล้วเนี่ยก็จะทำการชุบชีวิตตัวเองพร้อมกับเพิ่ม HP ให้กับตัวเอง 55% ครับแล้วก็ยังเพิ่มในส่วนการต้านทานดาเมจอีก 20% เป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นครับสกิลที่4นะครับก็คือ Void Protection ครับเมื่อถูกโจมตีมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดสถานะ Burning 100% ครับโดยสรุปนะครับในส่วนตัวควอซี่เองเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของการทำให้อีกฝ่ายติดสถานะเพลิงไหม้นะครับหรือว่า Burning นั่นเองครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือสามารถชุบชีวิตตัวเองได้นั่นคือ2จุดเด่นของเขาเลยครับส่วนตัวละครตัวถัดมานะครับจากเรื่องเจ้าหญิงนิทรานั่นเองครับนั่นก็คือ Dark Knight ครับในส่วนของ Dark Knight นะครับเขาจะมีสกิลแรกนั่นก็คือ Curse Gun ครับทำดาเมจกายภาพ 180% ใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังทำการเพิ่มในส่วนของค่าสถานะ Curse ใส่ศัตรูด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกับต้านทานดาเมจอย่างละ 20% ให้กับตัวเองครับซึ่งในส่วนของสถานะเคิร์สนะครับจะเป็นสถานะผิดปกติรูปแบบหนึ่งนะครับที่จะทำการลด HP ศัตรูนะครับโดยคำนวณจากพลังโจมตีของผู้ไร้ 30% ครับโดยที่สถานะเคิร์สนี้สามารถเก็บสะสมได้ครับ
สกิลที่2เนี่ยคือ Chivalry Spirit นะครับเพิ่มสเตตปกตินะครับพร้อมกับเพิ่มต้านทานดาเมจอีก 20% ครับสกิลที่3คือ Dragon Blast ครับทำดาเมจกายภาพ 112% ใส่ศัตรูโดยที่มีโอกาส 60% จะไล่เคิร์สใส่ศัตรูครับและอีก 30% จะไล่ Chaos ใส่ศัตรูนั่นเองครับในส่วนของสถานะ Chaos นะครับเมื่อศัตรูตัวนั้นติดนะครับเขาจะมีโอกาสที่จะโจมตีเพื่อนร่วมทีมของตัวเองนั่นเองครับส่วนสกิลที่4คือ Demon Born ครับจะเป็นการเพิ่มการต้านทานดาเมจ 10% หากโดนโจมตีนะครับศัตรูที่โจมตีเข้ามาเนี่ยมีโอกาสติดสถานะเคิร์สถึง 80% เลยทีเดียวครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นในเรื่องของการทำให้อีกฝ่ายติดเคิร์สหรือว่าสถานะคำสาปนั่นเองครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นในสถานะของ Chaos นั่นเองครับแล้วก็มาถึงตัวละครตัวสุดท้ายนะครับเขาเป็นพันธรักษ์หนังสือนิทานนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาชอบทำอาหารหรือเปล่านะครับหรืออาจจะชอบหนังสือฟีลเยียวยาจิตใจกันแน่นะครับเพราะว่าชื่อของสกิลแรกของเขาก็คือ Soul Chicken Soup นั่นเองครับโดยมันจะคล้ายกับชื่อหนังสือ Chicken Soup for the Soul นั่นเองครับโดยสกิลนี้จะทำการล้างดีบัฟพร้อมกับฮีลให้ 20% ครับโดย 20% เนี่ยคำนวณมาจาก HP ของชาอะนั่นเองครับกรณีที่ฮีลเกินจะทำให้เกิด Healing Shield นะครับโดยที่ Healing Shield เนี่ยจะซึมซับดาเมจ 20% เป็นเวลาทั้งสิ้น 2 เทิร์นครับส่วนสกิลที่2นะครับคือ Dream Guardian ครับก็ในส่วนนี้จะเป็น Passive ที่บวกในส่วน HP แล้วก็ Def นะครับนอกจากนี้ก็เพิ่มการต้านทานดาเมจไปอีก 10% ครับนอกจากนี้นะครับพิเศษสำหรับตัวละครนี้นะครับการต้านทานดาเมจจะเพิ่ม 1% นะครับทุก HP 3% ที่เสียไปนั่นเองครับส่วนสกิลที่3ของเขาคือ Widest Favor นะครับจะทำการโจมตีแบบ True Damage นะครับ 20% ของ HP ตัวเองใส่ศัตรูแถวกลางแล้วก็แถวหน้านะครับซึ่งการโจมตีนี้จะมีผลให้ติดในส่วนของสถานะ Burning 90% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังเพิ่มในส่วนของสถานะ Healing Overtime ให้กับตัวเองครับโดยจะทำการฟื้นฟู HP 15% ของผู้ได้นะครับเป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นนั่นเองครับส่วนสกิลที่4เนี่ยก็คือ Book of Protection ครับในส่วนนี้นะครับจะเป็น Passive ที่ทำให้เกิดการโอนดาเมจจากเป้าหมายเนี่ยมาให้กับตนเองนะครับโดยที่ดาเมจดังกล่าวเนี่ยจะมีการลดลงไปถึง 65% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีผลกับแนวหลังเป็นจำนวนทั้งสิ้น2ตัวนะครับที่ HP ต่ำสุดเป็นอันดับแรกนะครับหากกรณีที่เป้าหมายมี HP ต่ำกว่า 30% จะทำการเพิ่มการต้านทานดาเมจให้ 20% ครับซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ส่งผลให้ถ้าสรุปสั้นๆเนี่ยชาอะเขาจะเด่นในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็ในเรื่องของการฮีลนั่นเองครับโอเคครับแล้วก็มาถึงในส่วนที่ทุกคนรอคอยนะครับนั่นก็คือเทียริสนั่นเองครับซึ่งเทียริสของผมนะครับจะคล้ายกับที่แชร์บน Facebook นะครับแต่ว่าจะมีต่างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าต่างตรงไหนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัวละครที่อยู่แรงดีก่อนเลยนะครับคือ2ตัวละครนี้เช่นเดิมครับเพราะเขาเป็นระดับ Epic ผมเลยไม่แนะนำว่าให้ปั้นเขาลงทีมนะครับเพราะว่าเขามีการเจริญเติบโตที่จำกัดนั่นเองครับเขาจะตันที่9ดาวนะครับซึ่งถ้าถามผมนะครับว่าถ้าเริ่มเล่นเนี่ยเราควรจะใช้ตัวละครไหนดีนะครับถ้ากรณีที่เราอยากจะเล่นในส่วนตัวการ์เดียนแต่เราไม่มีการ์เดียนนะครับตัวฮันอิลักก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่หาไม่ยากมากนักนะครับก็คือสามารถใช้ในส่วนตัวฮันเนี่ยมาเล่นแทนได้นะครับเพราะว่าเขามีโอกาส 50% ที่จะสตันศัตรูนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนระดับต้นๆเนี่ยการสตันอาจจะไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์เยอะขนาดนี้ก็เท่านั้นเองครับอย่างไรก็ดีนะครับสกิลที่2เขาเนี่ยก็ซัพพอร์ตความเป็นการ์เดียนในตัวเขาได้ดีสกิลที่3เนี่ยก็คือเขาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมด้วยการสร้างโล่มาให้อันนี้คือถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับต่อทีมถ้ามาเทียบกับในส่วนของคุกแฮนเนี่ยเขาอาจจะเน้นเป็นเรื่องของการโจมตีมากกว่านะครับแล้วก็สกิลที่3ของเขา Wheel of War เนี่ยในส่วนตรงนี้มันจะเป็น Active Skill นะครับแม้ว่ามันจะเพิ่มการต้านทานคริติคอลแล้วก็สร้างโล่น้ำให้นะครับแต่ว่าโล่น้ำเนี่ยเขาสร้างให้ตัวเองนะครับเขาไม่ได้สร้างให้ทีมก็เท่านั้นเองครับในส่วนของมุมมองเนี่ยผมก็เลยมองว่าตัวฮานดูจะมีภาษีดีกว่าก็ประมาณนี้นะครับส่วนถ้ามองในมุมมองเรื่องแบบค่าพลังอ่ะคือ2ตัวละครเนี้ยเขาตันที่9ดาวแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมองว่าจะใช้ระยะยาวเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำ2ตัวละครนี้เท่าไหร่นะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยคุณก็ต้องไปเปลี่ยนครับแล้วก็ถ้าคุณไปเจอศัตรูในแรงที่ระดับสูงกว่าเป็นมิดกับรีจีนะสุดท้ายแล้วอ่ะก็จะไม่รอดอยู่ดีนะครับ
ส่วนแรงซีนะครับมีตัวเดียวนั่นก็คือบีนเซจนะครับในส่วนของตัวบีนเซจเนี่ยที่เขามาอยู่แรงซีเนี่ยเพราะว่าสกิลที่2กับสกิลที่4เนี่ยเขาเป็นการเพิ่มการต้านทานดาเมจครับซึ่งปกติมันก็เป็นปกติสำหรับในส่วนของการเดียนอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ที่จะมาเพิ่มอัตราการหลบหลีกให้ 5% เพราะว่าเอาจริงๆนะครับมันดูประหลาดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับคือเกมนี้เขาแสดงค่าสถานะให้เราดูแค่4อย่างเท่านั้นเองนะครับโดยที่ไม่แสดงค่าหลบหลีกให้นะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าค่าหลบหลีกเขาสูงมากเลยเหรอมันถึงไปเพิ่มอีก 5% นะฮะส่วนสกิลที่1ของเขาดูจะเป็นสกิลที่มีประโยชน์สกิลเดียวนะครับเพราะมันเป็นการสตันศัตรูนั่นเองครับถึงจะเป็นแบบสุ่มก็เถิดนะครับแต่มันก็ส่งผลให้ศัตรูตัวนั้นเคลื่อนไหวไม่ได้1เทิร์นนะครับแล้วก็พอมาดูสกิลที่3เขาเนี่ยเป็นลดค่าพลังป้องกันเป้าหมายนะครับซึ่งในส่วนของตรงเนี้ยถ้าเรามาพิจารณาดูทั้งหมด4สกิลเราจะพบว่ามันมีตัวละครที่เป็นการเดียนเหมือนกันแต่ว่าเขาทำได้ดีกว่านั่นเองครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมบีนเซจถึงมาอยู่ในส่วนระดับนี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวละครระดับแรงบี2ตัวละครกันนะครับก็คือในส่วนฟีเดิลนะครับแล้วก็จีนี่คุย่านะครับโดยรวมๆเนี่ยคือตัวฟีเดิลเองเนี่ยเขาจะเน้นในส่วนของสถานะผิดปกติก็คือ punishment of light นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็ไม่เชิงว่าเป็นสถานะผิดปกตินะครับเราเรียกมันว่าการสะสมแต้มจะดีกว่านะครับซึ่งสะสมได้ไม่เกิน10ครั้งซึ่งในส่วนของตัวแต้มนี้นะครับจะทำการระเบิดออกก็เมื่อโดนโจมตีคริติคอลนะครับหมายความว่าถ้าคุณใส่ในส่วนของยูริไปเลดควีนจีน่าหรือว่าแม้กระทั่งเกลาดินไปเนี่ยแล้วเกิดการโจมตีคริติคอลใส่ศัตรูที่มีสถานะนี้มันก็จะทำความเสียหายเพิ่มเติมนั่นเองครับอย่างไรก็ดีนะครับเขาอาจจะไม่มีในส่วนของฮีลหรือว่า counter attack นะครับซึ่งทำให้หลายๆคนนะครับที่เอาเขาไปเล่นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าใช้เขาได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับก็เลยจัดเขาอยู่ในส่วนของแรงนี้นะครับส่วนในมุมมองของผมนะครับคือที่จัดในส่วนของฟีเดิลให้อยู่ในแรงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าในส่วนเขาไม่สามารถ counter attack ได้ไม่สามารถทำการฮีลได้นะครับแล้วก็ในแง่ของการป้องกันเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหากมองในเรื่องของคอมโบผมว่าเขาอาจจะใช้ได้ในกรณีที่เราไปคอมโบกับในส่วนของตัวจีน่านะครับที่จะเน้นเล็งในส่วนของตัวซัพพอร์ตอยู่แล้วนะครับประกอบกับในส่วนของตัวฟีเดิลเองเนี่ยเขาก็จะมีสกิล punishment of light นะครับที่ถ้ากรณีที่ซัพพอร์ตโจมตีเขามันมีโอกาสที่จะติด 100% นั่นเองครับอันนี้ก็คือพอจะหวังผลได้อยู่นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น2ตัวละครนะครับนั่นก็คือจีนี่คุย่ากับไททันนั่นเองครับโดยที่ผมจะสรุปความแตกต่างแบบเร็วๆประมาณนี้นะครับที่เป็นแบบเห็นได้ชัดนะครับอย่างแรกคือในเรื่องของการเคาน์เตอร์นะครับไททันจะสามารถโจมตีกลับได้แรงกว่าก็คือ 130% ในขณะที่คุย่าทำได้ 120% ครับอย่างที่2นะครับในเรื่องของการโอนดาเมจรุนแรงครับในเรื่องของการโอนดาเมจรุนแรงนะครับคุย่าทำได้ดีกว่าครับเพราะเขาสามารถเอาดาเมจรุนแรง2อย่างนะครับมาใส่ตัวเองได้ครับส่วนในส่วนของไททันทำได้ดาเมจเดียวนั่นเองครับอย่างไรก็ดีในเรื่องของเปอร์เซนเทจจะเท่ากันครับก็คือ 50% นั่นเองครับส่วนในเรื่องของการฟื้นฟู HP นะครับในจุดนี้นะครับคุย่าทำได้แต่ไททันทำไม่ได้นั่นเองครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ต่างกันนั่นก็คือในเรื่องของสถานะทอนของไททันนั่นเองครับในส่วนของสถานีทำให้เกิดการสตันไป1เทิร์นนะครับซึ่งในส่วนนี้คุย่าไม่สามารถทำได้นั่นเองครับนั่นเลยส่งผลให้ในส่วนของการจัดอันดับนะครับของผมเลยเปลี่ยนไปดังนี้นะครับโดยที่มีแรง A เพิ่มมาอีก1ตัวนั่นก็คือคุย่าครับคือโดยส่วนตัวของผมผมมองว่าการเดียนควรจะเป็นตัวละครที่พึ่งพาได้ในส่วนของการแทงค์นะครับหรือว่าในเรื่องของการรับดาเมจนั่นเองครับต่อมาเรามาดูตัวละครระดับดีจริงกันนะครับซึ่งมีทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะครับโดยเริ่มที่ตัวแรกพอซีมอร์ทัลครับโดยที่ความสามารถของเขาคือความสามารถในการคืนชีพและทำให้อีกฝ่ายติดสถานะเบิร์นนิ่งนั่นเองครับสกิลแรกของเขานะครับคือ Dead Coffin ครับมีโอกาสทำให้ติดสถานะ Burning ไปถึง 90% ครับส่วนสกิลที่4ของเขาใครก็ตามที่โจมตีเขานะครับจะมีโอกาสติดสถานะ Burning ถึง 100% เลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับด้วยสกิลแรกของเขาเนี่ยยังทำการคิว 100% นะครับจากดาเมจที่ทำไปด้วยนะครับส่วนสกิลที่2ของเขาเนี่ยตรงนี้ต้องยอมรับว่าเขาอาจจะเป็นในส่วนของแทงค์เนี่ยที่ไม่ได้โหดมากอะไรขนาดนั้นเพราะว่าในส่วนการต้านทานดาเมจของเขาเนี่ยในระดับที่3เนี่ยจะอยู่ที่ 10% เท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ดีครับเขามีสกิลเด่นอยู่1สกิลนั่นก็คือ Death Replica ครับกรณีที่ตัวเองตายนะครับจะทำการคืนชีพตัวเองนะครับและมี HP ตอนกลับมาคืนชีพถึง 55% เลยทีเดียวครับ
แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยจะมีการต้านทานดาเมจเพิ่ม 20% เป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นครับก็จะเรียกได้ว่าเป็นจุดดีของเขาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่สามารถมีแพสซีฟที่สามารถต้านทานดาเมจได้เยอะๆเหมือนกับตัวละครที่เป็นระดับมิดตัวอื่นนะครับเขาก็จะมีในส่วนนี้มาทดแทนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ถึกเลยทีเดียวนะครับส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าค่อนข้างถึกในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็เป็นสายแท้งที่ดูจะไม่ใช่สายแท้งสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเน้นจะทำให้เกิดสถานะผิดปกติรูปแบบหนึ่งนั่นก็คือเคิร์สนั่นเองครับตัวละครนั้นก็คือดาร์กไนท์ครับในส่วนของตัวดาร์กไนท์เนี่ยเขามีสกิลที่1สกิลที่3แล้วก็สกิลที่4เนี่ย3สกิลนี้นะครับสามารถทำให้มีโอกาสติดเคิร์สได้นะครับซึ่งตรงนี้สามารถสะสมได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีผลต่อ HP ศัตรูครับนอกจากนี้ก็คือสามารถทำคอมโบกับตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นระดับมิดได้นั่นก็คือหงอโคงครับซึ่งต้องการในส่วนของเคิร์สทำให้โจมตีแรงขึ้นนั่นเองครับในส่วนของstat เนี่ยที่เด่นของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของสกิลที่2นะครับ Chivalry Spirit นะครับซึ่งจะเพิ่มอัตราการต้านทานดาเมจไปถึง 20% และเช่นเดิมนะครับในส่วนของเหตุผลที่ผมให้เขาอยู่ในส่วนแรงนี้เนี่ยนั่นมาจากในส่วน HP ของเขาที่ตามค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยถือว่าสูงนะครับเช่นเดียวกับพลังป้องกันนั่นเองครับและแล้วเราก็มาถึงตัวละครสุดท้ายนะครับนั่นก็คือชาอะนั่นเองนะครับเขาเด่นตั้งแต่ในส่วนสกิลแรกจนถึงสกิลสุดท้ายเลยจริงๆครับสกิลแรกของเขาเนี่ยจะทำการล้างดีบัฟพร้อมกับฮีล 20% ให้นะครับถ้ากรณีที่เกิดการฮีลเกินเนี่ยก็จะสร้างในส่วนของ Healing Shield ครับส่วนสกิลที่2ของเขาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นสายการเดียนส่วนใหญ่อาจจะเพิ่ม HP Def แล้วก็ค่าต้านทานใช่ไหมครับแต่อันนี้มีพิเศษเพิ่มนะครับกรณีที่เขาเสีย HP เนี่ยทุก HP 3% ที่เขาเสียไปนะครับมันก็จะเกิดค่าต้านทานดาเมจเพิ่ม 1% ครับส่วนสกิลที่3ของเขานะครับนอกจากจะทำ True Damage 20% ของ HP ตัวเองใส่ศัตรูแถวกลางแล้วก็หน้าแล้วเนี่ยมันยังส่งผลให้ติดสถานะ Burning ไปถึง 90% เลยทีเดียวนะครับพูดง่ายๆคือยังไงก็น่าจะติดนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มสถานะของ Healing Overtime ด้วยครับส่งผลให้จะเกิดการฮีลเป็นเวลาทั้งสิ้น2เทิร์นครับแล้วนอกจากนั้นในส่วนสกิลที่4นะครับจะเป็นการโอนดาเมจนะครับซึ่งดาเมจที่โอนมานะครับจะลดลงถึง 65% เลยครับและที่สำคัญเนี่ยมันมีผลเฉพาะกับ2ตัวที่อยู่แนวหลังและ HP ต่ำสุดเป็นอันดับแรกนะครับและกรณีที่เป้าหมายเนี่ยมี HP ต่ำกว่า 30% เนี่ยจะเพิ่มการต้านทานดาเมจให้อีก 20% ครับจากที่กล่าวมานะครับรวมถึงค่าสแตทด้วยเนี่ยก็ถือว่าเขาเป็นตัวละครที่เรียกได้เลยว่าโดดเด่นนะครับพอๆกับปินชามเลยนะครับที่แบบมีสกิลแบบจัดเต็มอย่างนี้แล้วก็แน่นอนครับว่าในส่วนของตัวระดับ S ตัวนี้นะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะครับสามารถที่จะรับโอนดาเมจได้การโจมตีก็มีผลให้เกิดสถานะผิดปกติอย่าง Burning นะครับซึ่งทำให้ฝ่ายเสีย HP นอกจากนั้นเขายังสามารถฮีลได้อีกนะครับจึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะครับที่ในส่วนตัวชาอ่านเนี่ยจะอยู่ในส่วนแรง S ของสายการเดียนนั่นเองครับก็ในส่วนคลิปวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับรบกวนกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ